นนหมายเลข331ครับวิ่งตรงไปสัตหีบระยองพัทยาครับเปิดงานวันแรกรถเยอะมากกว่านี้สะพานยกระดับข้ามตัวเมืองบ่อวินครับมุ่งหน้าไปสัตหีบระยองวิ่งข้างบนสบายรถไม่ติดไม่มีไฟแดงวิ่งยาวเลยครับปลวกแดงชิดซ้ายครับสัตหีบระยองวิ่งตรงไปเลยครับพี่ใหญ่ยาวสมชื่อไปไหนพี่ใหญ่ยาวไปสัตหีบอ่ะสะพานยกระดับข้ามตัวเมืองข้ามสี่แยกปากร่วมบ่อวินครับเดินทางไปสัตหีบไประยองครับวิ่งข้างบนครับไม่ต้องวิ่งข้างล่างข้างล่างติดไฟแดงวิ่งข้างบนนี่ยาวเลยครับไม่มีไฟแดงสะดวกสบายอมตะซิตี้ระยองอ่าวโดมชิดซ้ายครับสัตหีบระยองวิ่งตรงไปครับ
สัตหีบระยองวิ่งตรงไปครับสะพานข้ามแยกอมตะซิตี้ระยองครับ